สวัสดีค่ะทุกท่านเรื่องราวที่จะกล่าวต่อไปนี้เป็นเรื่องเกี่ยวกับพระอานนท์ได้กราบทูลด้วยความเคารพถึงความสงสัยในใจว่าด้วยเหตุอันใดนั้นพระพุทธองค์จึงกล่าวถึงคติภพของชาวพุทธบริษัทในหลายแคว้นแต่กลับไม่ได้เอ่ยถึงชาวเมืองมคธเลยทั้งที่มีผู้ศรัทธามากมายคำถามนั้นนำไปสู่เหตุการณ์ที่ไม่คาดคิดเมื่อพระพุทธเจ้าทรงตั้งพระทัยพิจารณาและการปรากฏตัวของยักษ์ตนหนึ่งพร้อมข่าวสำคัญจากสภาแห่งเทวดาชั้นสูงจะเป็นอะไรนั้นไปรับชมกันค่ะกับแสงธรรมะนำใจเล่าเรื่องครั้งหนึ่งพระพุทธเจ้าประทับอยู่ที่บ้านนาทิกะพระองค์ทรงระบุว่าคนที่เคยอุปถากดูแลพระพุทธเจ้าพระธรรมและพระสงฆ์ที่เสียชีวิตไปแล้วในแถบชนบทต่างๆว่าแต่ละคนไปเกิดใหม่ที่ไหนบ้างเช่นในแคว้นกาสีโกศลเป็นต้นพระองค์ทรงระบุว่าชาวบ้านนาทิกะที่เคยอุปถากดูแลและเสียชีวิตไปแล้วกลุ่มหนึ่งประมาณ50กว่าคนได้บรรลุเป็นพระอนาคามีคือละกิเลสอย่างหยาบ5อย่างได้หมดแล้วไปเกิดในพรหมโลกชั้นสุทธาวาสแล้วจะปรินิพพานที่นั่นเลยไม่กลับมาเกิดในโลกมนุษย์อีกกลุ่มหนึ่งประมาณ90กว่าคนคือละกิเลสได้3อย่างและกิเลสที่เหลือคือราคะโทสะโมหะก็เบาบางลงจะกลับมาเกิดในโลกนี้อีกเพียงครั้งเดียวก็จะบรรลุธรรมขั้นสูงสุดหมดทุกข์ได้ส่วนอีกกลุ่มใหญ่ประมาณ500กว่าคนได้บรรลุเป็นพระโสดาบันคือละกิเลสได้3อย่างเป็นผู้ที่ไม่ต้องไปเกิดในอบายภูมิอีกแล้วเป็นผู้ที่แน่นอนว่าจะได้บรรลุธรรมในอนาคตอันใกล้นี้เมื่อชาวบ้านนาทิกะที่ยังมีชีวิตอยู่ได้ยินพวกเขาก็รู้สึกดีใจปลื้มใจและมีความสุขมากที่ได้รู้ว่าคนที่พวกเขาเคยรู้จักและทำความดีร่วมกันนั้นได้ไปเกิดในที่ดีๆและบรรลุธรรมขั้นสูงกันต่อมาพระอานนท์ก็ได้ยินเรื่องนี้เช่นกันและก็รู้สึกปลื้มใจและมีความสุขไปกับชาวบ้านนาทิกะด้วยท่านพระอานนท์คิดในใจว่าชาวเมืองมคธที่เคยอุปถากดูแลพระพุทธเจ้ามีจำนวนมากและก็เสียชีวิตไปนานแล้วแคว้นอังคะและมคธคงจะดูเงียบเหงาไปมากเพราะขาดคนเหล่านี้ท่านสงสัยว่าทำไมพระพุทธเจ้าถึงไม่ทรงระบุว่าชาวเมืองมคธที่เสียชีวิตไปแล้วทั้งที่คนเหล่านี้ก็ศรัทธาในพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์และรักษาศีลอย่างดีการระบุก็น่าจะมีประโยชน์ทำให้คนจำนวนมากเกิดศรัทธาและไปเกิดในสุคติได้ท่านพระอานนท์ยังคิดถึงพระเจ้าพิมพิสารผู้ทรงธรรมปกครองบ้านเมืองด้วยความยุติธรรมดูแลพราหมณ์คฤหบดีชาวเมืองและชาวชนบทเป็นอย่างดีผู้คนต่างก็ยกย่องสรรเสริญพระองค์แม้กระทั่งตอนที่พระองค์ใกล้สวรรคตก็ยังทรงสรรเสริญพระพุทธเจ้าพระเจ้าพิมพิสารก็เป็นผู้ที่ศรัทธาในพระรัตนตรัยและรักษาศีลอย่างดีแต่พระพุทธเจ้าก็ไม่ได้ทรงระบุท่านพระอานนท์สงสัยว่าทำไมพระพุทธเจ้าซึ่งตรัสรู้ในแคว้นไม่ทรงระบุถึงชาวเมืองมคธที่เสียชีวิตไปแล้วในแคว้นนั้นถ้าไม่ทรงระบุชาวเมืองมคธที่ยังอยู่ก็อาจจะน้อยใจได้ว่าทำไมพระพุทธเจ้าถึงไม่ตรัสถึงพวกเขาท่านพระอานนท์ครุ่นคิดถึงเรื่องนี้อยู่คนเดียวจนรุ่งเช้าแล้วจึงเข้าไปเฝ้าพระพุทธเจ้าเพื่อทูลถามถึงเรื่องนี้เมื่อพระอานนท์นั่งลงเรียบร้อยแล้วก็ทูลพระพุทธเจ้าว่าท่านได้ยินมาว่าพระองค์ทรงตรัสว่าแต่ละคนไปเกิดที่ไหนแต่พระอานนท์สงสัยว่าทำไมพระองค์ไม่ทรงทำนายถึงชาวเมืองมคธที่เคยอุปถากดูแลพระองค์ซึ่งมีจำนวนมากและเสียชีวิตไปนานแล้วแคว้นอังคะและมคธคงจะดูเงียบเหงาไปมากเพราะขาดคนเหล่านี้ก็ศรัทธาในพระรัตนตรัยและรักษาศีลอย่างดีพระอานนท์ยังทูลถึงพระเจ้าพิมพิสารผู้ทรงธรรมปกครองด้วยความยุติธรรมดูแลประชาชนอย่างดีผู้คนก็ยกย่องสรรเสริญแม้กระทั่งตอนใกล้สวรรคตก็ยังสรรเสริญพระพุทธเจ้าพระองค์ก็ทรงศรัทธาและรักษาศีลแต่พระพุทธเจ้าก็ไม่ได้ทรงตรัสไปถึงพระองค์พระอานนท์สงสัยว่าทำไมพระพุทธเจ้าซึ่งตรัสรู้ในแคว้นถึงไม่ทรงตรัสถึงชาวเมืองมคธที่เสียชีวิตไปแล้วในแคว้นนั้นถ้าไม่ทรงบอกกล่าวพวกชาวเมืองมคธที่ยังอยู่ก็อาจจะเสียใจได้ท่านพระอานนท์จึงทูลถามพระพุทธเจ้าถึงเรื่องนี้โดยอ้อมแล้วก็ลุกจากที่นั่งถวายบังคมและเดินเวียนขวาจากไปหลังจากที่พระอานนท์ลุกจากไปไม่นานในตอนเช้าพระพุทธเจ้าก็ไปบิณฑบาตที่บ้านนาทิกะพอกลับจากบิณฑบาตก็เข้าไปพักในพระตำหนักตึกแล้วพระองค์ก็ทรงพิจารณาถึงเรื่องชาวเมืองมคธที่เคยอุปถากพระองค์โดยตั้งใจที่จะรู้ว่าคนเหล่านั้นตายแล้วไปเกิดที่ไหนมีความเป็นอยู่อย่างไรในภพหน้าพระพุทธเจ้าทรงเห็นด้วยญาณแล้วว่าชาวเมืองมคธเหล่านั้นไปเกิดในภพภูมิไหนบ้างพอตกเย็นพระองค์ก็ออกจากที่พักมานั่งที่ร่มเงา
ตอนนั้นเองพระอานนท์ก็เข้ามาเฝ้าและสังเกตว่าพระพักตร์ของพระพุทธเจ้าดูสงบและสดใสมากพระพุทธเจ้าจึงว่าที่พระอานนท์ถามถึงชาวเมืองมคธแล้วลุกไปนั้นทำให้พระองค์ต้องพิจารณาเรื่องนี้อย่างละเอียดหลังจากกลับจากบิณฑบาตพระองค์ได้นั่งสมาธิเพื่อดูว่าชาวเมืองมคธเหล่านั้นไปเกิดที่ไหนพระพุทธเจ้าตรัสต่อไปว่าพระองค์ได้เห็นแล้วว่าชาวเมืองมคธเหล่านั้นไปเกิดที่ไหนจากนั้นก็มียักษ์ตนหนึ่งปรากฏตัวขึ้นและส่งเสียงบอกว่าข้าแต่พระผู้มีพระภาคข้าพระพุทธเจ้าชื่อชนวัสสภะพระอานนท์ตกใจเพราะไม่เคยได้ยินชื่อนี้มาก่อนและคิดว่ายักษ์ที่มีชื่อแปลกเช่นนี้น่าจะไม่ใช่ยักษ์ธรรมดาข้าแต่พระผู้มีพระภาคข้าพระพุทธเจ้าชื่อพิมพิสารแล้วยักษ์ตนนั้นก็บอกว่าตัวเขาเองเคยเกิดในเทวโลก7 ครั้งและในโลกมนุษย์7 ครั้งรวมเป็น14 ครั้งทำให้เขารู้จักภพภูมิที่เคยอยู่มาก่อนเขายังบอกพระอานนท์ด้วยความมั่นใจว่าเขาจะไม่ตกต่ำไปเกิดในอบายภูมิอีกแล้วและกำลังตั้งใจปฏิบัติเพื่อเป็นพระสกทาคามีพระอานนท์รู้สึกแปลกใจมากกว่าทำไมยักษ์ตนนี้ถึงรู้เรื่องการบรรลุธรรมขั้นสูงแบบนี้ได้ยักษ์ชนวัสสภะจึงตอบว่าที่เขารู้แบบนี้ได้ก็เพราะศาสนาของพระพุทธเจ้านั่นเองตั้งแต่วันที่เขาศรัทธาในพระพุทธเจ้าอย่างยิ่งเขาก็ไม่ตกต่ำอีกเลยจากนั้นยักษ์ชนวัสสภะเล่าว่าเขาถูกท้าวเวสสุวรรณส่งไปทำธุระกับท้าววิรุฬหกระหว่างทางเขาเห็นพระพุทธเจ้ากำลังพิจารณาเรื่องชาวเมืองมคธที่เคยอุปถัมภ์พระองค์อยู่เขาจึงคิดว่าเรื่องที่ท้าวเวสสุวรรณถามในที่ประชุมเกี่ยวกับชาวเมืองมคธนั้นเป็นเรื่องเล็กน้อยเขาอยากจะมาเฝ้าพระพุทธเจ้าและทูลถามเรื่องนี้ด้วยตัวเองนี่คือเหตุผลที่เขามาเฝ้าพระพุทธเจ้าในวันนี้ยักษ์ชนวัสสภะยังเล่าถึงเหตุการณ์ในวันอุโบสถที่15ที่ผ่านมาเทวดาชั้นดาวดึงทั้งหมดมาประชุมกันที่สภามีเทวดามากมายนั่งอยู่รอบๆและท้าวจาตุมหาราชทั้ง4 ทิศก็นั่งประจำที่ส่วนที่นั่งของเขาก็อยู่ถัดจากที่นั่งของท้าวจาตุมหาราชเขาสังเกตว่าเทวดาที่เพิ่งมาเกิดในชั้นดาวดึงใหม่ๆเพราะได้ประพฤติพรหมจรรย์ในพระพุทธเจ้าต่างก็มีรัศมีและยศที่สว่างไสวเหนือกว่าเทวดาอื่นๆทำให้เทวดาชั้นดาวดึงต่างก็ดีใจและปลื้มปีติที่ทิพยกายของพวกเขาสมบูรณ์ขึ้นเมื่อท้าวสักกะซึ่งเป็นใหญ่ในหมู่เทวดาชั้นดาวดึงรู้ว่าเทวดาเหล่านั้นกำลังดีใจกันมากก็ทรงร่วมยินดีด้วยบทกวีเหล่านี้ท้าวสักกะกล่าวว่าเทวดาชั้นดาวดึงต่างก็ปลื้มปีติที่ได้เห็นเทวดาใหม่ๆที่มีรัศมีและยศสูงขึ้นเพราะได้ประพฤติพรหมจรรย์ในพระพุทธเจ้าเทวดาเหล่านั้นเป็นลูกศิษย์ของพระพุทธเจ้าผู้มีปัญญามากและได้บรรลุคุณวิเศษต่างๆทำให้พวกเขาสว่างไสวและมีอายุยืนยาวกว่าเทวดาอื่นๆเมื่อเห็นเช่นนี้เทวดาชั้นดาวดึงและพระอินทร์จึงชื่นชมและนมัสการพระตถาคตและพระธรรมในขณะเดียวกันท้าวจาตุมหาราชทั้ง4 ทิศแม้จะได้ยินเรื่องที่เทวดาชั้นดาวดึงปรึกษากันถึงเหตุผลที่มาประชุมและแม้จะได้รับคำสั่งกำชับแล้วก็ยังคงยืนอยู่ที่อาสนะของตนเองไม่ได้ลุกไปไหนเพราะพวกท่านตั้งใจฟังธรรมอย่างสงบและมีจิตใจผ่องใสจากนั้นก็เกิดแสงสว่างเจิดจ้าขึ้นทางทิศเหนือสว่างกว่ารัศมีของเทวดาทั้งหลายท้าวสักกะบอกเทวดาชั้นดาวดึงว่าแสงสว่างและโอภาสที่ปรากฏนี้เป็นลางบอกเหตุว่าจะมีพรหมมาเกิดเช่นเดียวกับที่แสงสว่างเป็นลางบอกการเกิดของพรหมนั่นเองโอภาสที่สว่างไสวนี้เป็นนิมิตหมายอันดีของการมาเกิดของพรหมต่อมาสนังกุมารพรหมก็ปรากฏตัวให้เทวดาชั้นดาวดึงเห็นรัศมีของสนังกุมารพรหมสว่างไสวเหนือกว่าเทวดาอื่นๆเหมือนทองคำที่สว่างกว่าผิวมนุษย์เมื่อสนังกุมารพรหมปรากฏตัวเทวดาทั้งหมดต่างก็นั่งประนมมืออยู่บนบัลลังก์ราวกับว่ากำลังรอว่าสนังกุมารพรหมจะประสงค์นั่งบนบัลลังก์ของใครเมื่อสนังกุมารพรหมนั่งบนบัลลังก์ของเทวดาองค์ใดเทวดาองค์นั้นก็จะได้รับความสุขและความยินดีอย่างมากเหมือนกษัตริย์ที่เพิ่งได้รับการราชาภิเษกใหม่ๆสนังกุมารพรหมรู้ว่าเทวดาชั้นดาวดึงกำลังชื่นชมยินดีจึงกล่าวบทกวีทำนองเดียวกับท้าวสักกะคือสรรเสริญพระพุทธเจ้าพระธรรมและความดีงามของเทวดาใหม่ๆที่ประพฤติธรรมสนังกุมารพรหมได้นั่งลงบนบัลลังก์จากนั้นก็ถามเทวดาทั้งหลายว่าพระพุทธเจ้าได้ทรงบำเพ็ญประโยชน์และความสุขให้แก่ทั้งมนุษย์และเทวดามากมายเพียงใดสนังกุมารพรหมอธิบายว่า
ใครก็ตามที่ยึดมั่นในพระพุทธ พระธรรมพระสงฆ์และรักษาศีลบริสุทธิ์เมื่อตายไปแล้วก็จะไปเกิดในสุคติต่างๆตั้งแต่เป็นสหายของเทวดาชั้นปรนิมมิตวสวัตตีชั้นสูงสุดของกามาวจรไล่ลงมาส่วนพวกที่ยังทำกายให้บริบูรณ์ได้ไม่ดีเท่าคนอื่นก็จะไปเกิดเป็นพวกคนทำมากขึ้นจากนั้นก็เรียกเทวดาชั้นดาวดึงมาถามว่าพวกท่านคิดอย่างไรกับอิทธิบาทสี่ที่พระพุทธเจ้าผู้ตรัสรู้ทรงบัญญัติไว้สนังกุมารพรหมอธิบายว่าอิทธิบาทสี่คือการเจริญสมาธิด้วยความพอใจฉันทะความเพียรวิริยะจิตใจที่จดจ่อจิตตะและการพิจารณาไตร่ตรองวิมังสาสนังกุมารพรหมได้สอนเทวดาชั้นดาวดึงถึงโอกาส3ประการที่พระพุทธเจ้าได้ตรัสรู้เพื่อให้บรรลุความสุขที่แท้จริงโอกาสประการที่1คือคนที่ยังติดในกามและอกุศลเมื่อได้ฟังธรรมะของพระอริยเจ้าพิจารณาอย่างถูกต้องและปฏิบัติตามธรรมก็จะละจากกามและอกุศลได้เมื่อนั้นความสุขที่เกิดจากการละสิ่งเหล่านั้นก็จะเกิดขึ้นและความสุขที่ยิ่งกว่านั้นโสมนัสก็จะตามมาเหมือนความสุขใจที่เกิดต่อจากความสนุกสนานโอกาสประการที่2คือคนที่กายวาจาใจยังหยาบกระด้างเมื่อได้ฟังธรรมะพิจารณาและปฏิบัติธรรมแล้วความหยาบกระด้างเหล่านั้นก็จะสงบลงเมื่อความหยาบกระด้างสงบความสุขและความโสมนัสที่ยิ่งกว่าก็จะเกิดขึ้นโอกาสประการที่3คือคนที่ไม่รู้ความจริงว่าอะไรคือกุศลอกุศลเมื่อได้ฟังธรรมะพิจารณาและปฏิบัติธรรมแล้วก็จะรู้ความจริงเหล่านี้เมื่อรู้แล้วก็จะละความไม่รู้อวิชชาได้และปัญญาวิชชาก็จะเกิดขึ้นเมื่อปราศจากอวิชชาและมีวิชชาแล้วความสุขและความโสมนัสที่ยิ่งกว่าก็จะตามมาในที่สุดสนังกุมารพรหมกล่าวว่าพระธรรมที่พระพุทธเจ้าตรัสไว้นั้นดีงามควรให้มาดูควรน้อมเข้ามาปฏิบัติและผู้มีปัญญาจะรู้ได้ด้วยตนเองสุดท้ายพระพุทธเจ้าทรงรับฟังเรื่องราวทั้งหมดนี้จากชนวสัพพยัคฆ์เพิ่งรับฟังมาจากสนังกุมารพรหมและทรงทราบด้วยพระองค์เองแล้วจึงตรัสเล่าให้พระอานนท์ฟัง